ทุกคนพร้อมหรือยังทุกคนพร้อมไม่พร้อมเราก็จะไปกันแล้วเราเริ่มแล้วเราค่อยๆแซวันนี้จะแฮปปี้ดีดาไหมก็ต้องรอคืนนี้คืนที่18ขอให้ชนะแบงกาเลียได้ถ้าเราชนะแบงกาเลียได้เนี่ยโอกาสรอดตกชั้นเราสูงมากแต่ถ้าเราชนะไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องมีแต้มครับเพราะไม่งั้นต่อไปเนี่ยแมตช์ต่อไปเราเจอแคนาดากับเนเธอร์แลนด์นี่ผมบอกได้เลยมันเป็นงานยากมากเลยเพราะแคนาดาชนะเนเธอร์แลนด์มาแล้วเนเธอร์แลนด์ก็เล่นดีแล้วสองทีมนี้เนี่ยดูจากแม่แคนาดาเนี่ยผมไม่รู้จะพูดไงแคนาดาเป็นทีมที่มีนักกีฬาสูงใหญ่แล้วตอนเนี้ยเล่นบอลเร็วกว่าเดิมมากเลยแบบทีมอื่นเขาพัฒนากันไปแล้วทีมฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยฉันไม่หลุดจ้าคือหลุดขี้หูหลุดจากไม้เสียบอะค่ะแต่ไม่ได้หลุดจากขี้หูเลยค่ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะขออีกรอบสิทำไมถึงเป็นอย่างนั้นถึงเป็นอย่างนั้นได้ไหมคะหลุดอีกแล้วค่ะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยค่ะเนี่ยมันชิ้นไม่ใหญ่เราก็นึกว่าชิ้นใหญ่เดี๋ยวหามุมอื่นก่อนเราก็ไปดูมุมอื่นนะคะว่าจะมีขี้หูอยู่หรือเปล่าเพราะเจ้าตัวบอกว่าคันมากแล้วทีเนี้ยเพิ่งแคะไปไม่นานแล้วเจ้าตัวบอกฉันทนไม่ไหวแล้วฉันคันฉันเลยต้องมาฉันทนไม่ไหวแล้วฉันขอไอก่อนถ้าไม่มีต่อมไอนะอาจจะเป็นได้มีต่อมไอมีต่อมไอด้วยเหรอเกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินว่าต่อมไอนี่นิดเดียวขอใหม่เริ่มต้นใหม่หมดไหนตรงนี้มีไหมมีขี้หูไหมมันไม่มีขี้หูให้สะดุดเลยนะเนี่ยมันมีให้สะดุดแค่ไหมตรงนี้อะไรมันไม่ใช่ก้อนใหญ่แต่มันแข็งเนี้ยไม่ใช่ก้อนใหญ่แต่มันนี่ไงออกมาแล้วนี่เองแค่น้อยเดียวให้ดูแล้วนึกว่าดูแล้วเดี๋ยวไปดูเทปเอาใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมไม่ออกฉันจะเสียบแล้วหมุนได้ไหมเนี่ยอันไม่เล็กไม่ใหญ่อย่างเงี้ยหลุดไปข้างในเดี๋ยวน้ำมันหลุดแล้วแต่ว่ามันไม่ติดนี่ออกมาแล้วจะแซะมันออกมันยังไงวะเนี่ยคีบออกขอให้หลุดมานะขอให้หลุดแหมหูก็เล็กนิดเดียว
อีกครึ่งมือเข้าไปแล้วก็เดินบังมองไม่เห็นมุมที่จะคีบอะแสงก็ไม่ถึงทำไมมันถึงลำบากอย่างนี้นะเอ้าแหมฉันจะทำยังไงกับมันดีเนี่ย ออกยากอ่ะ มันไม่ใช่ออกยากมันหลุดมาแล้วอะแต่ว่าเขาอะไม่มีตัวคีบอะเขาไม่มีตัวคีบมันอะแล้วมุมกล้องฉันก็ไม่ได้ด้วยมุมกล้องฉันก็หลุดออกมาด้วยอะ เขย่าได้หรอเขย่าแล้วออก เขย่าไงอะทำไปเล่นไปเขย่าได้ด้วยเอ้านะขอแสงหน่อยเอ้าอีนี่ก็นี่ฉันก็ลำบากไหนอะไหนเห็นขี้หูแล้วมันอยู่ไหนขอเอ้าเอ้าอีบ้านี่ก็อยู่ข้างใน เฮ้ยทนไม่ไหวเลย เดี๋ยวขออีกนิดเดียวมันอะหลุดแล้วอะแต่ว่าเขาไม่มีตัวคีบมันอะ เป็นอย่างนี้เดี๋ยวสักวันมันก็หลุดออกมาเองอะนะ ไม่เอาออกมันวันนี้เลยสิจะมาเอาสักวันทำไมเดี๋ยวก่อนขอมุมกล้องก่อนมุมอื่นเรื่องอื่นไว้ทีหลังใช่ไหมหาแสงหามุมกล้องก่อนอ้าวทำไมมันไม่เข้าที่เข้าทางเนี่ยเธอแบบแม่ฉันนี่หงุดหงิดมากเลยอ่ะโอเคฉันพยายามใหม่โอ้โอ้มันเล็กไปเว้ยเอาตัวนี้เขี่ยออกมาทีได้ไหมลองเสียบไปที่เดิมแล้วลองหมุนใหม่อีกรอบให้มันติดออกมาเย่ติดออกมาจริงๆด้วยเวรกรรมนี่แค่เนี้ยที่มันติดแก้วหูอยู่อะเห็นไหมมีเดียวนะ มีสำลีคัตเติ้ลบัดด้วย อืม แล้วเอาอะไรไปแค่มั่งสำลีคัตเติ้ลบัดนิ้ว หรือว่าฟูก ก็เป็นบัตรก็มีมากมี แล้วแต่ใช่ไหมหลายอย่างบาดเลยใช่ไหมเห็นไหมแต่เราไม่ใช่เจ็บด้วยเราไม่เป็นไรเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่ แล้วออกมาละ ออกหมดแล้ว เดี๋ยวจะไปเก่าแก้วหูให้ดูอ๋อตอนนี้มันเป็นน้ำจะไม่รู้สึกหรอกเดี๋ยวเอาสำลีปั่นแล้วจะรู้เลยว่ามันไม่มีอะไรขวางแล้วฉันหมอกจางๆระควันคล้ายกันจนดูไม่อาจรู้ พวกผู้ป่าเขาไม่รักแค่นะ ใครเหรอ ป่า ไม่เห็นเลยอยากจะถามดู
ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควันหมอกจะงดงามทุกครำที่เอื้อนเอ่ยแสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้าหากเข้าในตาเรามันคงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออกยังคงไม่เข้าใจบางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาว หรือเธอเป็นเหมือนควันไฟฉันนั้นนุ่มไม่เข้าใจฉันมั่วด้วยร้องเนี่ยเพราะฉันต้องเสียกับเธอไปเตรียมตัวและเตรียมใจถอนตัวเพราะต้องกลัวจะเสียน้ำตามาฟังเสียงอัดดีกว่าที่มันเป็นฟองนี่เกิดจากแรงอัดแล้วก็โซเดียมคาร์บอเนตซึ่งมันจะทำให้มีฟองอากาศเหมือนแชมพูผสมเกลือเข้าไปมันก็จะมีฟองอากาศนะครับแล้วก็มันจะทำให้ขี้หูฟูไขมันละลายครับน้ำยาล้างหูนี้น่าจะเป็นท่าผมมันนั้นอ่านข้างของใช่โซเดียมคาร์บอเนตเปล่าวะช่างมันเถอะเป็นไรก็แล้วแต่ใครดูมาถึงตรงนี้ขอให้มีความสุขความเจริญใครดูมาถึงตรงนี้ขอให้ถูกแชร์ใครมิมให้กำลังใจขอให้ครอบครัวประสบความสุขความสำเร็จอายุยืนยาวช่วงนี้เราต้องการกำลังใจมากฉันต้องการกำลังใจมากเลยหรือว่าเราจะร้องเพลงติ๊กชิโร่ดีฟ้ายังมีมนต์ฝนยังมีวันแลสลากยังมีกินแบ่งแต่จะแบ่งใจนี้ไม่มีทางน้ำมันยังมีวันหมดรถยังมีวันล้างแต่จะให้ร้างใจหมดจนลืมเธอไปไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกันมันยังอินในหัวใจอยากบอกเธอลืมเขาสักทีแล้วมีไหมแต่ทำไมใจมันไม่ตามใจวนเวียนไปแต่รักเธอเปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนจะเปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิมรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเสียงมีปีอีเดี๋ยวมันมีเราข้างหลังแล้วเจ็ด มันไอ้นั่นนอนนานใช่ไหม เดี๋ยวมันไม่มีตัวเราข้างหลังเลย ก็ตัวเองบอกว่าจะเอามา จะเอามาก็ลืม เขาก็ลืมเหมือนกันเขาก็ไม่ได้สั่งใครทำเลยเขาไม่มีตังค์เขาต้องยืมคำลิซ่ามาลิซ่าบอกไม่มีตังค์
แฟนคลับลิกซ่าเข้าใจ แฟนแบงก์ก็ขอให้เข้าใจด้วย แบงก์ไม่มีตังค์เอ้า อยู่ๆโผล่อะไรมาเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไปปิดคลิปกันก่อน บอลจบละแม่บ้าบอลโลกจบครับ อุซเบย์เรียบร้อยไปแล้วจริงๆเนี่ยผมเชียร์ทีมเอเชียนะ เพราะถ้าเอเชียเข้ารอบลึกๆ แบบเข้ารอบ16 ทีมได้ทั้งทุกสายเนี่ยนะ6 สาย 8 สายนี่ก็จะเจ๋งเป้งเลยอ่ะ เพราะถ้าเกิดเข้ารอบได้ทุกสายใช่ไหมก็โอกาสที่แบบ แล้วให้ทะลุรอบ16ไปทั้ง8 ทีมใช่ไหมทั้ง6 ทีมไปที่เหลือแล้วมี6 ทีมนะถ้าจำไม่ผิดอะญี่ปุ่นเกาหลีอิหร่าน กาตาร์ซาอุอุซเบย์อิรักกี่ทีมวะไม่นับญี่ปุ่นเกาหลี กาตาร์ซาอุอิหร่าน อุซเบย์6 ทีม เดี๋ยวก่อนสิมันเหลือน้ำอยู่ในหูอีก เจ็บก็ต้องทน เจ็บก็ทน ช้ำก็จะทน นี่ไงเดี๋ยวเขาจะปั่นแก้วหูให้ดูว่ามันไม่มีขี้หูแล้วเธอจนไม่มีหัวใจให้ใคร อยากบอกที่รู้จะเป็นอย่างไรจะผ่านคืนนี้ได้ไงข้างกายไม่มีเธออยู่อยากบอกความจริงฉันคงต้องตายเพราะขาดเธออยากอยู่ตรงนี้นานๆอีกสักครั้งก่อนจะจากมันทรมานแทบจะขาดใจผมมาพิเศษได้ไงบอกฉันหน่อยได้ไหมเดี๋ยวนะขอแก้วหูอีกนิดนึงมีล้ามหน่อยก่อนที่เธอจะจากไปก่อนคืนวันนั้นโหดร้ายจะมาถึงโอ้นี่วันนี้โอ้ยแต่ละจบขอทุกคนมีความสุขความเจริญกันทุกคนเลยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทั้งครอบครัวร่ำรวยถึงญาติมิตรร่ำรวยถึงคนเลยที่คุณอยากให้รวยอ่ะนั่นแหละรวยไม่มีเหตุผลจริงๆดูสิฉันทำอันนี้เครื่องบินน้อยมาดูเครื่องบินน้อยฉันดีกว่าฉันเลยทีนี้เครื่องบินน้อยฉันอะครั้งแรกว่าจะซ่อม3 อันบนซ่อมไปซ่อมมาไม่รู้เครื่องบินงอกมาเต็มบ้านได้ไงไม่รู้เมียด่าบอกให้เก็บเดี๋ยวนี้ว่ะ